ไปฉีดปากมาค่ะพูดกันตรงๆนะคะยุคนี้สมัยนี้แล้วไปทำอะไรมาไปอัพอะไรมาเนี่ยคนกินข้าวไม่ได้กินยาก็ต้องพูดกันตรงๆแต่ไปฉีดปากมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะไอตาไปฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มปากที่ SLC นะคะสยามเลเซอร์คลินิกไอตาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะทุกส่วนกับ SLC ทำตา2ชั้นที่ SLC ทำหน้าอกที่ SLC แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากที่ SLC เพราะว่ารู้สึกว่าไอตาทำนั่นนู่นนี่กับเขาแล้วได้ผลที่ดีแล้วก็พอใจไอตาชอบนางก็ไปฉีดกับคุณหมอดาค่ะแล้วก็วันที่ไปฉีดเนี่ยไอตาเอารูปตัวนี้ให้คุณหมอดูเลยนี่ไอตาเอารูปนี้ให้คุณหมอดูนะคะรูปนี้เลยจ้านางเป็นคนดังที่ไอตา follow ใน IG แล้วรูปปากนางสวยมากรูปนี้สวยมากแล้วปากก็จะกล้องโฟกัสกล้องรบกวนช่วยโฟกัสหน่อยค่ะทำครั้งแรกตาก็จะไม่ค่อยมั่นใจปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอถ้าหนูอยากได้รูปปากทรงนี้มันจะเข้ากับหน้าหนูไหมคุณหมอจะสามารถทำได้ไหมคุณหมอเนี่ยสามารถทำได้พูดตรงการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถทำเป็นทรงนั้นทรงนี้ตรงนี้ใหญ่ตรงนี้บางตรงนี้เล็กอะไรอย่างเงี้ยได้คุณหมอก็บอกว่าด้วยทรงหน้าตาเนี่ยเป็นคนหน้าคมถ้าตาฉีดปากให้อิ่มขึ้นมามันก็จะเป็นแบบว่าสายฝอมากขึ้นอะไรเงี้ยก็มันก็จะเข้ากับหน้าตาถ้าคุณหมอว่าดีหนูก็ว่าดีค่ะก็เอาเป็นทรงประมาณนั้นที่หนูอยากได้แล้วก็คุณหมอสามารถแบบปรับเปลี่ยนเล็กน้อยที่คุณหมอรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับหน้าหนูนะคะซึ่งรอบแรกแต่ก็ฉีดไป1 cc จะก่อนฉีดนะคะเขาจะทายาชาแปะยาชาไว้เพราะว่าถ้าฉีดสดคือเจ็บนะคะพอแปะยาชาเราก็จะชาทั่วปากเลยเวลาฉีดมันก็จะไม่เจ็บนะคะแปะยาชาประมาณ 30-50 นาทีค่ะพอชาเสร็จแล้วคุณหมอก็จะฉีดนะคุณหมอก็จะมีฉีดหลายจุดแล้วแต่รูปปากเราเช่นเราถ้าเราจะต้องเติมข้างบนด้วยคุณหมอก็จะฉีดจากข้างบนเติมข้างล่างก็ฉีดจากข้างล่างอะไรอย่างนี้นะคะรอบแรกตาฉีดไป1 cc คุณหมอแนะนำทรงที่หนูอยากได้คือมันใหญ่มากแต่หมอจะฉีดให้1 cc ก่อนเพราะว่าเวลาเราฉีดอะไรเข้าไปแล้วหน้าเราเปลี่ยนถูกไหมเราจะมีความไม่ชินหน้าถ้าหมอตะบี้ตะบันฉีดเข้าไปเยอะๆหนูจะตกใจหน้าตัวเองบวกกับวันแรกมันจะบวมถ้าใครดูวิดีโอรีวิวแป้งหรือรองพื้นอะไรสักอย่างมีวล็อกในส่วนที่ตาบอกว่าตาเพิ่งไปฉีดปากมามันจะบึนแบบนั้นนะคะแล้ววันที่2มันก็จะยุบลงนะคะคุณหมอบอกว่าเอาให้หนูไปฉีดหน้าตัวเองก่อนนะคะพอฉีดครั้งแรกมันมีความอิ่มมากขึ้นไอตาชอบแต่ยังไม่พอใจเป็นคนได้คืบเอาศอกนางไปเติมอีกในอาทิตย์ต่อมาถ้าใครอยากได้ที่แบบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ1 cc เพียงพอแต่ไอตาอยากได้บึนนะคะก็ไปหาคุณหมออีกก็มีการพูดคุยว่าทรงนี้หนูชอบไหมก็บอกหนูชอบช่วงปากล่างตรงนี้มากคือตอนแรกมุมปากล่างตรงนี้หนูไม่มีเลยหนูจะแบบหนูเป็นคนมีริมฝีปากแต่หนูไม่มีมุมเลยคุณหมอสามารถเติมปากล่างให้มันเต็มตรงนี้ได้โอเคหนูชอบทรงนี้เดี๋ยวหมอจะเพิ่มขนาดให้มันมีความอวบอิ่มมากขึ้นกว่านี้คุณหมอก็ฉีดเพิ่มไปอีก1 cc นะคะสรุปคือตาฉีด2 cc เติม2 รอบนะคะอันนี้คือปากที่เสร็จแล้วอันนั้นไม่ได้ทาอะไรบนปากนะคะคือปากจริงมันก็จะประมาณนี้อันนี้คือทาวาสลีนนะคะเพื่อบำรุงปากนะคะก็ถ้าเกิดเวลาเราทาลิปสติกมันก็จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นยิ่งจะทาลิปกลอสหรือว่าทาสีที่ชัดเจนเม็ดสีนั้นมันจะยิ่งชัดมากขึ้นอันนี้อาจจะดูเบาๆคือคุณหมอจะเอาปากบนของตาขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ปากล่างคุณหมอสร้างทรงลงมาตรงนี้สร้างทรงลงมาตรงนี้เพื่อที่ถ้าเกิดคุณหมอไปฉีดตรงกลางให้มันนู้ดออกมามันจะกลายเป็นแบบเหมือนแลบลิ้นมันคุณหมอก็มีการสร้างทรงซึ่งแบบเป็นทรงที่ตาชอบมากแล้วก็สวยส่วนฟิลเลอร์ที่คุณหมอใช้เนี่ยบอกกันตรงๆไอตาก็จำยี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวขอเปิดดูเพราะว่าไอตามีการได้ไลน์คุยกับทางคลินิกนะคะฟิลเลอร์ตัวนี้เนี่ยโมเลกุลจะค่อนข้างใหญ่หมอจะนิยมใช้ในการสร้าง texture ที่มันเด้งออกมามองข้างๆก็จะเห็นว่าปากจะมีความเด้งออกมาเล็กน้อยนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยราคาซีซีละ18,000แต่เขาก็มีจัดโปรอยู่ใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามทางคลินิกว่ามีโปรอยู่ไหมตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่เพราะว่าบางทีโปรเขาก็เผื่อว่าใครที่มาย้อนดูวิดีโอนี้มันเก่ามันนานแล้วก็ไปอัปเดตราคากับทางคลินิกนะไอตามองว่าถ้าใครรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากจะบึนใส่ฝอมากหนูแค่เป็นคนริมฝีปากบางอยากจะมีปากขึ้นมานิดนึงเอาไว้ทาลิปอะไรอย่างเงี้ย1 cc คือเพียงพอแต่ถ้าสาวๆใส่ฝอเนี่ยก็ต้องดูรูปปากของตัวเองคุณหมอเนี่ยค่อนข้างเก่งพูดตรงคือหมอเก่งมากแล้วหมอสามารถปั้นทรงอย่างที่เราต้องการได้ไอตาชอบมากพูดกันตรงๆคุณหมอจะไม่มีความแบบว่ายัดเยียดนางก็ฉีดปังไปแล้วเราก็ไปจ่ายเงินนั้นไม่ใช่คุณหมอจะมีความแบบรอบแรกคือ
อ่ะน้องไอเอาแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวน้องไอจะไม่ชอบเดี๋ยวมันจะแก้ไขยากหนูเอาแค่นี้ไปก่อนถ้าหนูไม่พอเดี๋ยวหนูเข้าแม่เติมก็จะเป็นความประทับใจว่าคุณหมอจะมีความแบบใส่ใจหัวจิตหัวใจของเรานะคะซึ่งพอกลับบ้านไปมันบวมจริงไอตาตกใจจริงๆนี่ขนาดคิดว่ารอบแรกฉีดไป1 ซีซีบวมขนาดนี้ดีนะที่หมอไม่แบบตะบี้ตะบันมาเพราะเขารู้ไงว่าถ้าเขาแบบเยอะไปเราจะแบบว่าโอ๊ยตายแต่หูตกใจเกินไปอะไรประมาณนั้นนะคะในส่วนของการใช้ชีวิตเนี่ยจะใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่าเขาก็มีแนะนำว่าเวลาดื่มเวลาทานอะไรอาจจะหลีกเลี่ยงพวกของที่มันร้อนจัดมากๆนะคะให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะฟิลเลอร์เป็นสารอุ้มน้ำอะไรงี้เนาะแล้วก็ตอนนั้นก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะอาการบวมเนี่ยตาบวมอยู่แค่2 วันวันแรกคือหลังจากฉีดประมาณ2 ชั่วโมงจะบวมเยอะบวมมากแต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอาการบวมหายไปเลยครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังบวมอยู่นิดนึงพอหมดวันที่2คือโอเคอยู่ทรงปกติแล้วตอนฉีดเนี่ยไม่เจ็บเพราะว่าเขาแปะยาชาถูกไหมแต่ว่าพอหลังจากฉีดยาชามันหมดฤทธิ์มันจะมีอาการปวดเพราะว่าคือสารฟิลเลอร์มันเข้าไปอยู่ในปากเรายังไม่ชินตอนวันแรกตางงว่าทำไมปวดอะไรเงี้ยก็สามารถทานยาแก้ปวดได้ปกตินะคะแต่มันจะไม่ได้ปวดจนแบบรู้ตัวว่ามันมีสารอยู่ในปากอะไรอย่างงี้นะคะส่วนสารฟิลเลอร์เนี่ยไม่อันตรายนะคะสามารถฉีดเข้าได้แล้วเขาก็สามารถสลายออกไปได้นะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งอยู่ได้นานหลายเดือนแต่ว่าขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเราด้วยนะปลอดภัยไว้ใจได้ว่าเขาจะไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายเราไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบหมอกระเป๋าฉีดซิลิโคนเหลวไม่ใช่อันนั้นคืออันตรายอย่าไปฉีดซิลิโคนเหลวเด็ดขาดถ้าจะฉีดเนี่ยแนะนำให้ฉีดกับคลินิกที่มีมาตรฐานปลอดภัยคุณหมอดูแลของแท้แล้วก็ที่ปลอดภัยเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนมีราคาที่แตกต่างกันก็อันนั้นถูกๆก็ได้ละมั้งมันไม่คุ้มกันนะคะลงทุนไปทีเดียวได้สิ่งที่สวยแล้วก็ปลอดภัยไม่ตกค้างต่อร่างกายไม่เป็นอันตรายไม่ต้องซ่อมอะไรทีหลังเนี่ยมันจะคุ้มกว่าการที่ถ้าเกิดเราไปเสี่ยงแบบไม่รู้จะดีไม่ดีเกิดมันไม่ดีขึ้นมาแล้วมีปัญหาไม่คุ้มกันเลยเนาะก็มาเล่าให้ฟังกับประสบการณ์การฉีดปากของไอตานะคะตอนนี้ตารู้สึกว่าทรงนี้สวยประมาณนี้ดีแล้วคงไม่ได้แบบให้มันแบบแบบปากเป็ดอะไรประมาณนั้นนี่ขนาดไม่ได้ทาลิปสติกเนี่ยทาลิปมันเฉยๆเนี่ยเห็นขอบปากยังไม่ค่อยชัดยังแบบดูโดดเด่นนะคะดูอิ่มดูฉ่ำอันนี้จะเป็นหน้าตาที่ไปทาปากมาแล้วนะจ๊ะก็จะเห็นขอบปากกรอบปากที่ชัดเจนตอนนี้พอมีปากที่อวบอิ่มก็รู้สึกว่าทาลิปได้ง่ายขึ้นปกติจะทาลิปให้มันเกินขอบมานิดนึงแล้วบางทีมันก็จะเบี้ยวแต่ตอนนี้คือเราไม่ต้องสร้างขอบมโนแล้วนะคะเราก็วาดตามกรอบที่มันมีอยู่ได้เลยเพราะปากมันอิ่มแล้วมันได้ไซส์ที่พอดีที่ชอบแล้วแล้วก็อีกนิดนึงเรื่องคือคุณหมอมีฉีดยกมุมปากให้ตาด้วยขอบมุมตรงนี้อันนี้คือหน้าไม่ได้ยิ้มแต่เห็นป่ะว่ามุมปากตามันจะมีความแบบโค้งขึ้นนิดนึงแต่มันจะไม่ได้แบบหน้าเหมือนอมยิ้มอยู่ตลอดเวลามันจะมีปากแมวคือปกติถ้าเราไม่ได้ยิ้มปากอาจารย์ก็คือปากตกและหน้าจะดูบึ้งตามนั้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็เอามาแชร์ให้ฟังสำหรับใครที่อยากรู้สนใจอยู่นะรายละเอียดต่างๆเผื่อใครฟังไม่ทันหรือว่าพลาดไปก็กดดูที่ description ใต้วิดีโอนะคะไอตาใส่ไว้แล้วรายละเอียดทั้งหมดนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย